ดีครับวันนี้เมมชาแนลนะครับก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาตามดูรถเกี่ยวนวดข้าวอีกเช่นเคยครับนี่ครับวันนี้เราก็อยู่แถวปราสาทเขาพนมรุ้งครับนี่ครับครับคลิปนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวของศักดิ์พัฒนาคันเดิมครับคันนี้ KMT 240ครับนี่ครับวันนี้พี่ศักดิ์ของเราก็ดันข้าวล้มเหมือนเดิมครับนี่ครับนี่ครับดูกันเพลินๆแล้วกันนะครับนี่ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่องกำเบียมชาแนลของเราด้วยนะครับครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MBM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ